เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาคอขวดอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือการสื่อสารในระยะกลางๆที่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิควิทยุที่ฟังแล้วอาจจะขัดใจนิดๆนะครับแต่กลับแก้ปัญหานี้ได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียวลองนึกภาพตามกันนะครับว่าเรากำลังอยู่ในภารกิจกู้ภัยกลางหุบเขาหรือว่าพยายามจะประสานงานข้ามจังหวัดที่อยู่ห่างไปสัก100 กว่ากิโลเมตรแล้วก็พบว่าวิทยุทุกตัวที่มีอยู่ดันใช้การไม่ได้เลยเงียบกริบ นั่นแหละครับสภาพแบบนั้นเลยที่เราเรียกว่าโซนมรณะของการสื่อสารโอเคครับงั้นเรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมไอ้เจ้าโซนมรณะที่ว่าเนี่ยมันถึงได้เป็นปัญหาที่น่าปวดหัวของนักวิทยุมานักต่อนักแล้วสไลด์นี้โชว์ไว้เห็นภาพชัดเลยครับถึงความย้อนแย้งของการสื่อสารในระยะประมาณ 50-300 กิโลเมตรดูทางซ้ายนะครับพอเราใช้วิทยุพวก VHF UHF ที่สัญญาณมันเดินทางเป็นเส้นตรงปั้งโดนภูเขาบังจบข่าวทีนี้งั้นลองทางขวาเปลี่ยนมาใช้ HF ที่มันไปได้ไกลๆปรากฏว่าสัญญาณมันเด้งกับชั้นบรรยากาศแล้วก็ฟิวกระโดดข้ามหัวพื้นที่เป้าหมายเราไปเฉยเลยกลายเป็นช่องโหว่ที่เรียกว่า skip zone สรุปง่ายๆก็คือจากใกล้ก็ไม่ถึงจากไกลก็ดันข้ามไปซะงั้นแต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนี้นะครับมันมีอาวุธลับซ่อนอยู่เป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่าฉีกตำราฟิสิกส์ทุกเล่มที่เราเคยเรียนมาเรื่องวิทยุเลยก็ว่าได้และนี่คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ NVIS หรือ Near Vertical Incident Skywave ย้ำอีกทีนะครับอ่านว่า NVIS ซึ่งในวงการนักวิทยุรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะเรียกกันด้วยฉายาที่แบบโคตรเท่ว่าการเผาเมฆหรือ Cloud Burning นั่นเองครับโอ้โหแค่ชื่อก็กินขาดแล้วเอาละครับมาดูกันชัดๆเลยดีกว่าว่าอาวุธลับที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงซึ่งมันมีหลักการสำคัญอยู่2ข้อที่ต้องบอกเลยว่าสวนทางกับความเชื่อเดิมๆแบบสุดขั้วเลยครับกฎข้อแรกเลยนะครับต้องท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยแล้วอาจจะทำให้หลายคนช็อกก็คือสำหรับ NVIS เนี่ยสายอากาศยิ่งเตี้ยยิ่งดีใช่แล้วครับฟังไม่ผิดแน่นอนมันกลับตลปัดกับที่เราเคยได้ยินมาตลอดว่ายิ่งสูงยิ่งส่งได้ไกลคนละเรื่องกันเลยครับแล้วถามว่าเตี้ยแค่ไหนและคำตอบคือเตี้ยแบบไม่น่าเชื่อเลยครับอย่างสายอากาศไดโพลสำหรับย่าน40 เมตรเนี่ยความสูงที่แนะนำคือแค่ 4-6 เมตรจากพื้นเท่านั้นเองเตี้ยกว่าหลังคาบ้านบางหลังอีกนะครับแล้วทำไมเตี้ยถึงดีกว่าล่ะก็เพราะว่าการที่เราติดตั้งสายอากาศต่ำๆแบบเนี้ยมันจะไปบังคับให้พลังงานคลื่นวิทยุส่วนใหญ่พุ่งขึ้นฟ้าเป็นมุมชันๆครับที่เด็ดกว่านั้นคือพื้นดินที่เรายืนอยู่เนี่ยจะทำตัวเป็นเหมือนกระจกเงาสะท้อนสัญญาณตามธรรมชาติช่วยถีบส่งให้สัญญาณพุ่งขึ้นฟ้าได้แรงขึ้นไปอีกกลับกันถ้าเราดันไปติดสูงมุมยิงมันจะต่ำลงกลายเป็นการส่งสัญญาณไกลข้ามประเทศหรือที่พี่น้องนักวิทยุเรียกกันติดปากว่า DX เป็นซะงั้นซึ่งไม่ใช่เป้าหมายของเราในวันนี้มาถึงกฎข้อที่2ที่ต้องบอกว่าแปลกไม่แพ้ข้อแรกเลยครับนั่นก็คือแทนที่เราจะหันสายอากาศยิงไปหาเพื่อนเรากลับต้องจงใจยิงสัญญาณขึ้นฟ้าตรงๆเพื่อที่จะคุยกับคนที่อยู่ไม่ไกลจากเรานี่แหละครับงงไหมล่ะครับกลไกของมันจริงๆง่ายมากเลยครับคิดภาพตามนะครับขั้นแรกเรายิงสัญญาณปิ้วขึ้นไปบนฟ้าเลยในมุมที่สูงมากๆเกือบจะตั้งฉากเลยคือ 60-90 องศาพุ่งไปที่ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ไอชั้นที่มีประจุไฟฟ้าเยอะๆนั่นแหละครับขั้นที่2พอคลื่นเราไปกระทบมันก็จะสะท้อนกลับลงมาและขั้นสุดท้ายสัญญาณก็จะโปรยปลายลงมาเหมือนฝนเลยครับครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกลมรัศมีตั้งแต่จุดที่เราอยู่ไปจนถึง500 กิโลเมตรเลยและผลลัพธ์ที่ได้คือสุดยอดมากครับมันไม่มีไอ้ช่องว่างของสัญญาณหรือสกิปโซนอีกต่อไปและที่สำคัญที่สุดเพราะสัญญาณมันตกลงมาจากข้างบนมันเลยข้ามทุกอย่างที่ขวางหน้าได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาทั้งลูกหุบเหวลึกๆหรือแม้กระทั่งตึกสูงละฟ้าในเมืองก็ทำอะไรเราไม่ได้พอเราเข้าใจหลักการคร่าวๆแล้วทีนี้มาดูเคล็ดลับหรือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เทคนิค NVIS ของเราเนี่ยมันใช้งานได้ผลจริงๆกันดีกว่าครับแล้วต้องบอกเลยว่ากุญแจดอกที่สำคัญที่สุดมีแค่ดอกเดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือการเลือกความถี่ให้ถูกเพราะถ้าเลือกคลื่นผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับทุกอย่างที่ทำมาคือจบไร้ความหมายทันทีหัวใจของมันอยู่ที่คำว่าความถี่วิกฤตหรือ critical frequency ครับพูดง่ายๆมันคือความถี่สูงสุดที่ชั้นบรรยากาศจะยอมสะท้อนกลับลงมาได้ดังนั้นกฎเหล็กง่ายๆที่ต้องจำก็คือเราต้องใช้ความถี่ที่ต่ำกว่าความถี่วิกฤตนี้เสมอเพราะถ้าเราใช้ความถี่สูงเกินไปสัญญาณมันจะคลุงชั้นบรรยากาศหนีออกไปนอกโลกเลยไม่กลับมาหาเราแล้วทีนี้สำหรับการใช้งานจริงๆเรามีสูตรสำเร็จง่ายๆให้เลยครับดูตามตารางนี้ได้เลยครับ
ช่วงกลางวันที่แดดเปรี้ยงๆชั้นบรรยากาศจะหนาแน่น เราก็ใช้แย่น 40 เมตร หรือ 7 เมกะเฮิรตซ์ ส่วนตอนกลางคืน พอชั้นบรรยากาศบางๆลง เราก็ต้องลดความถี่ลงมาครับ มาใช้ย่าน 80 เมตร หรือ 3.5 เมกะเฮิรตซ์ เพื่อให้สัญญาณมันสะท้อนกลับมาได้ดีที่สุด ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ เอาล่ะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่าพอเอาเทคนิคทั้งหมดมารวมกันแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดไหนในสถานการณ์จริง และมันมีจุดอ่อนอะไรที่ต้องระวังบ้าง ถึงแม้ NVIS จะเป็นเทคนิคที่ดูจะเพอร์เฟกต์มากๆนะครับ แต่ก็มีจุดอ่อนสำคัญเหมือนกัน นั่นก็คือมันต้องพึ่งพาสภาพอวกาศครับ ปัจจัยอย่างพลังงานจากดวงอาทิตย์หรือที่เรียกว่า Solar Flux Index จะเป็นตัวบอกเราเลยว่าความถี่ไหนเวิร์กไม่เวิร์กแต่ที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือพายุสุริยะหรือ Solar Flare เพราะมันสามารถทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า Radio Blackout คือชั้นบรรยากาศมันจะดูดกลืนสัญญาณ HF จนหมดเกลี้ยงเลยทำให้ NVIS ของเรากลายเป็นอัมพาตไปชั่วขณะได้เหมือนกัน สรุปง่ายๆเลยนะครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดของเทคนิค NVIS ก็คือการเปลี่ยนวิทยุ HF จากที่เคยเป็นเครื่องมือสำหรับคุยข้ามทวีปให้กลายมาเป็นเหมือนอินเตอร์คอมระยะไกลที่ไว้ใจได้มากที่สุดสำหรับการประสานงานในพื้นที่ โดยเฉพาะในยามคับขันที่ระบบสื่อสารอื่นๆล่มไปหมดแล้ว และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยครับว่าในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยดาวเทียมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมันยังมีเทคโนโลยีเก่าๆภูมิปัญญาดั้งเดิมอะไรอีกบ้างที่ซ่อนคำตอบสำหรับปัญหาสมัยใหม่เอาไว้ซึ่งจริงๆแล้วโลกของวิทยุสมัครเล่นยังมีอะไรแบบนี้ให้เราค้นหาอีกเยอะเลยนะครับก็อยากจะชวนมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กันกับพวกเรา Ionis Tech ได้เลยใครสงสัยเรื่องไหนอยากคุยเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73